ตามที่อาจารย์เคยไปต่างจังหวัดหรือไป แสดงธรรมใดๆทุกๆครั้งก็จะนำมาแจ้งให้บรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้ทราบเรื่องทราบราว ของการปฏิบัติประจำตัวของอาจารย์ผู้สั่งสอนพวกเราคือที่ไปไหนๆนั้นอาจารย์หรือหลวงพ่อไม่เคยไปเที่ยวไปมีกิจมีมนต์ทั้งสิ้นมีมนต์สวดมนต์บ้างมีมนต์แสดงธรรมขึ้นส่วนใหญ่สวดมนต์นั้นมีเป็นบางครั้งบางคราวแล้วก็สวดมนต์นั้นหลวงพ่อดำเนินตามแบบอย่างเดิมดั้งเดิมถ้าไปเรื่องมากติดเขารู้กันแล้วอย่างนี้การสวดพระภิกษุมนต์ก็นี่มันสวดองค์เดียวมันสังพุทธการคือนี่มันหลวงพ่อสวดองค์เดียวแล้วก็ได้ผลในผลของมนต์ที่สวดนั้นปรากฏผลให้เขาได้พบได้เห็นว่าสวดเพื่อกำจัดภัยป้องกันภัยจริงๆได้จริงๆเคยเห็นอภินิหารในการสวดเช่นที่อำเภอเชียงของนี่เป็นต้นเคยกำลังสวดมันอยู่ถึงบทอาตานาติยปริกแต่สวดจนหมดไม่ได้สวดย่อกับด้วยกระจกหน้าต่างแตกเปรี้ยงเหมือนเขายิงโรงเรียนนั้นที่ไปสวดนั้นเป็นโรงเรียนเก่าซึ่งนักเรียนเรียนไม่ได้ผีเข้าสิงนักเรียนวันละ4 คน 5 คนต้องขึ้นชั้นแก้ยังไงอาจารย์ที่เป็นพระเป็นสงฆ์ไปทำเลขยันคาถาติดตามประตูหน้าต่างเต็มไปหมดไม่เห็นผีมันกลัวต้องร้างตัวเรียนร้างต้องไปปลูกสร้างที่อื่นห่างจากที่เดิม3 กิโลเมตรลองถึงสร้างอีก7 ล้านหรือเท่าก่อนหลวงพ่อไป2 ปีแล้วโรงเรียนทั้งหลังใหญ่8 ห้องเรียนนอกหลัง1 2 ชั้น3 ห้องเรียนชั้นมีบ้านพักครูบ้านพักพานโรงมีรั้วรอบขอบชิดมีเสาธงทำได้8อยู่ติดริมแม่น้ำโขงถ้าในการไปครั้งนี้ที่เราว่าไปประจวบไปหัวหินมาพอการไปสวดมนต์ให้สิทธิ์ที่ใต้ชิดสมบัติแล้วก็เป็นผู้อุปถัมภ์อุปการะวัดเรามากเป็นการถ่ายรูปต่างๆในปีหนึ่งเขามาถ่ายรูปหมู่ให้ชุดโดยไม่คิดค่าเช่าอะไรทั้งสิ้นหลวงพ่อก็มอบรูปหลวงพ่อต่างๆให้เขาเป็นผู้อัดผู้จัดใครจะนำซื้อไปรับไว้สักการะบูชาก็ให้เขาเป็นผู้รับทั้งสิ้นไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขาการที่เขาเป็นศิษย์มาได้ประมาณ7 ปีร้านเดิมอยู่ที่ไร่ใหม่เจริญข้าวหน้าไปเปิดร้านที่ปรามขยายปีห้องเพียง2 ปีที่ปรามนั้นเขาก็ซื้อที่ดินได้แปลงแล้วครับตกตึก3 ชั้น2 คูหาหลังมีโรงเก็บรถอะไรเสร็จเป็นโรงถ่ายรูปล้างรูปสีที่ปรามจัดเป็น2 ที่ 2 แห่งร้านเดิมที่รายใหม่ก็จ้างลูกจ้างอยู่ช่วยที่ปรามเขาก็อยู่เองห้องที่เช่าเป็นไปเช่าอยู่เดิมอยู่กลางชุมชนก็ขายได้ดีมาก
อะไรแต่การที่ปลูกขึ้นใหม่ตึกที่ปลูกขึ้นใหม่3 ชั้น2 โครงก็ขายดีหายปริยายอยู่ทีนี้ความเจริญก้าวหน้าในการถ่ายรูปเนื่องจากเสื่อมพอไปสวดมนต์และให้พรให้ต่างๆสถานที่ทั้งที่การที่ไรใหม่ถ้าเป็นที่ปฏิบัติธรรมมีห้องสำหรับของบ่อพักสำหรับพระพักแล้วชั้นที่2เป็นที่ปฏิบัติธรรมเขาทำไว้พร้อมหมดเพื่อนี่ที่โอยเลยเป็นตึก4 ชั้น2 โครงหาชั้นที่4เป็นที่เราชั้นที่3ที่เราบ่อพักก็สบายแล้วก็ไปสวดมนต์ก็เปิดมา 6-7 เดือนแล้วได้ดีมากเป็นร้านที่4ให้ลูกสาวอายุ17 ปีเป็นตัวอยู่ดูแลมีลูกจ้างช่วยเพียงระยะ7 ปีมีหลายล้านเพราะสวดปริมนต์ด้วยให้พรด้วยแล้วก็มาสวดที่ประจวบอีกแห่งแล้วก็แสดงธรรมด้วยที่นั่นแสดงธรรมทุกคืนละ2 ชั่วโมงแสดงธรรมที่ประจวบก็เหมือนกันคืน2 ชั่วโมงสวดมนต์ด้วยรวมการภาวนาที่เขาทำบุญการทั้งสวดมนต์แล้วเขาถวายกันเขาได้มาเท่าไหร่ที่เขาไปร่วมทำบุญอย่างนั้นเขาถวายหมดอย่างที่หัวหินก็ถวาย 30,000ส่วนมันเอาพ่อสวดองเดียวที่ประจวบก็รวมเสร็จก็ที่หัวหิน 34,000เก็บประจวบ 33,000เอาถวายทั้งหมดแล้วก็ไปกลับมารวมปัจจัยได้ 71,000 กว่าพอเย็นวันรุ่งขึ้นก็มีสิทธิ์ที่ทางสมพรนำปัจจัยมาสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลห้องพิเศษ1 ห้อง 250,000ก็รวมเป็นยอดปัจจัยที่ได้รับ 323,016 บาทแล้วก็ที่ไปภูเก็ตมานี้ไปสวดที่โรงเรียนใหญ่ที่สุดของภูเก็ตเปิดทำจับก็ให้คนพักมา4 ปีแล้วยังไม่เคยมีพระอะไรที่สวดเขาไม่นิมนต์พระอะไรเพราะน้องสุดท้องเขาเป็นนายแพทย์เป็นศิษย์หลวงพ่อนายแพทย์เนี่ยเขาเป็นผู้นิมนต์แทนพี่ชายก็เชื่อสิเขามีโรงแรม3 หลังแต่หลังนี้เป็นหลังใหญ่ที่สุด 25 ชั้นที่เราขึ้นไปสวดวันนั้นชั้นที่3อาหารกับพิเศษจังแบบอาหารเหลานั่นแหละพระที่ไปสวดกับหลวงพ่อ8 รูปก็รู้เขาบริการให้เสร็จทุกอย่างสวดเสร็จเขาก็ภาวนา 25,000 กว่าบาทแล้วยังมีผู้บริจาคภายหลังอีกไม่ทราบเท่าไหร่ยังเขาจะส่งมาทางไปตามธนานัตนี่การที่เราได้เป็นไปอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าเรื่องอื่นเรื่องของการศรัทธาการที่คนเขาจะศรัทธาเราก็ศรัทธาในฐานะที่เราเป็นผู้มีศีลดีทำดีไม่ใช่มีคาถาอาคมมหานิยมเพราะเป็นศีลนี้ฌานนี้พรหมวิหารนี้3 อย่างมีอานิสงส์11 อย่างทุกคนประกาศกันอยู่แล้วฉะนั้นเราควรจะเอาไปใส่อย่างนี้พอจะไปที่ไหนอย่างไรก็ตามก็เป็นอย่างนี้ตลอดถ้าไปอยู่ถึง7 วันก็ต้องเป็นแสนขึ้นไปรายที่มา300,000 400,000 200,000อยู่แต่นั้นนี่ทางภาคอีสานวันนี้ก็ได้รับข่าวแล้วว่า
เดือนกุมภานั้นหลวงพ่อจะว่างวันไหนเขาถามมาแล้วก็ตอบให้ติดเขาตอบไปว่าเขานี่มันในเดือนกุมภายังไม่ได้รับของใครเขาพร้อมแล้วทุกอย่างเขาจะไปเขาต้องรับ7 วันหรือ4 วันนั่นแหละครับ ที่พระเจ้าสอนเราไว้ทุกอย่างในที่บอกอนุสาสอาติเรกลาโภอาติเรกลาโภนี่เราทำตามนั้นก็จะทำแต่เจ้าที่ไปครั้งนี้มีอะไรเข้าหูหลวงพ่อนิดหน่อยว่าไม่ใช่หูยาวหูไวแต่เป็นเรื่องธรรมดาคือไม่อยากให้มีในหมู่ศิษย์ของหลวงพ่อพระเราบางรูปยังมีตัณหาอยู่อยากจะไปดูนั่นอยากจะไปดูนี่พูดให้เจ้าของยังเขาไม่ได้นิมนต์พาไปอย่างนี้ไม่ถูกขอตำหนิตัณหานั้นตัดออกอยู่เรื่อยอย่าให้มีภาวะตัณหาไอ้ภาวะตัณหาเลยทำให้เขาเกลียดที่หน้าเราไอ้พระนี่มากอยากได้ถึงพระก็ไม่ขอใครที่แต่เขาภาวนาไว้ยื่นเขาไม่ได้ภาวนาเราไว้นี่เช่นไอ้คนขับรถไม่ได้ภาวนาเลยรับจ้างก็ต้องหาว่านี่ใครที่ทำก็รู้เองก็แล้วกันบอกไม่ขี้จิตไม่ขี้ตัวหรอกหลวงพ่ออยู่จำวัดรู้อยู่ที่ทรัพย์จริงแต่อะไรหยุดที่ใครทำอะไรหลวงพ่อรู้ร้อนเนี่ยเขาเตือนว่าเปลี่ยนนั่นมันกิเลสแต่ที่ขออยู่ต้องดีนี่เขาบริการอยู่แล้วหลวงพ่อสั่งไว้แล้วว่าอะไรที่จะพาพระไปดูได้ขอพาไปดูเถอะจะพาไปดูที่แหลมของเพชรที่สำคัญของภูเก็ตที่เขาว่ามีพระพรหมของเขาหลวงพ่อเขาไปนั่งตี 5ไอ้สิทธิ์คุณเขาว่ามีจริงไหมมันถามว่าเพราะว่าจริงนี้ไม่จริงแต่ต้องไปดูเองจะมานั่งหลวงพ่อบอกที่บ้านนี่บอกยังไงใส่คืนนี้ตี 5ไปก็แล้วกันเอาเสือเอาอะไรแบบฝนตกดำเอาไปฝนก็แรงตี 5ก็นั่งหน่อยเมื่อครั้งเมื่อไปจึงว่าไปครั้งที่ 3พอไปนั่งต้องสารูปยักษ์ที่เขาปั้นเพราะว่าเป็นพระพรหมปั้นไม่ด้วยพระพรหมเลยเป็นยักษ์เป็นโลหะเป็นปูนก็เป็นโลหะกันนะด้วยยืนอยู่พอไปนั่งห่างจากกระดาษ4 เมตรมีพุ่มไม้พอหลับตาแล้วเพ่งไปที่องค์รูปปั้นเขาปั้นเป็นปกเทศตาบังหมดตารกบังมองไม่เห็นเลยปฏิภาคแต่ตาออกแยกตาออกเดี๋ยวคำกว้าออกเคยเห็นทั้งตัวอ้าวตายเป็นยักษ์ยืนอยู่ไม่ไหวครับเป็นมิจฉาทิฏฐิยืนเฉยหันหน้าไปทางทิศใต้แล้วมันก็ไม่ว่าเลยแต่เมตตาพอดีเดี๋ยวรุ่งก็รุ่งพอออกมาเห็นกบตัวนึงมันนั่งอยู่ทางสมาธิไม่รู้มาจากไหนโดยก็คือเขาถ่ายรูปไปยังติดอยู่นี่กบแท้ๆเนี่ยนี่ฉันไม่ได้ใช้จิตตามหลวงพ่ออยู่ต่อไปไหนนะถ้าทราบได้หลวงพ่อรู้ใครมีปัญหาอยู่ทีหลังหลวงพ่อไม่เอาเลยทำไมไม่เอาเลยไม่เอาเยี่ยมอย่างที่อาจารย์แล้วกิเลสมันจะหมดได้ยังไงนะเราเรียนแล้วกิเลสสอนวิปัสสนาทุกวันก็ให้ละตัณหาภาวะตัณหาตามมาตัณหาวิภาวะตัณหานี่ไม่เอาผลกิเลสไปกันไม่ใช่อะไรจะเป็นเขาจะเสื่อมเราที่เขานับถืออยู่ดีๆแล้วอย่าเขานับถือแต่เพียงเขาก็เลยนับถือพระทุกรูปนั่นแหละจะไปอย่างนั้นอย่าเสียใจเลยเพียงมารู้เลยแล้วควรจะถือว่าเป็นพรมันจะเกิดที่จะแก้ความเชื่อของเรา
ทางจิตใจเราไปบวชไปเรียนมาที่อื่นมันเสียนิสัยติดมาดังนั้นบวชอยู่วัดธรรมต้องแบบอย่างวัดธรรมจึงจะใช้ได้ถึงแม้เป็นพระอริยะก็เป็นจริงพระอริยะเป็นตัวก็ปฏิบัติธรรมรักษาศีลดีแล้วทำสมาธิได้แล้วทำเจริญวิปัสสนาอยู่ก็เป็นผู้มีคุณธรรมเป็นพระโสดาปฏิมรรคหรือพระสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตตมรรคเป็นพระสงฆ์อยู่ที่หนึ่งแล้วพอเมื่อไรปฏิบัติไปเกิดกล้าเพ่งแข็งสามารถตัดสังโยชน์3สังโยชน์5สังโยชน์10ได้เป็นพระก็เป็นพระสมบูรณ์อย่าลืมว่าเราไม่ได้ผู้ที่เจริญวิปัสสนาทำสมถะได้แล้วเจริญวิปัสสนาไม่ใช่พระธรรมดาสมมติไม่ใช่ของสมมติที่2เพียงรักษาเจ้าใน227ข้อได้ก็เป็นสมมติที่2นี่มันไม่ใช่นั้นเกินกว่าควรภูมิใจในฐานะความเป็นอยู่ของเราที่ว่าบุคคล4ชื่อบุคคล8 4ชื่อนี่แหละพระโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิสัมมาคู่หนึ่งสกทาคามิมรรคสกทาคามิผลคู่หนึ่งอนาคามิมรรคอนาคามิผลคู่หนึ่งคู่ที่3อรหัตตมรรคอรหัตตผลคู่มาเป็นบุคคล4พระโสดาปฏิผลสกทาคามิผลอนาคามิผลอรหัตตผลก็เป็นบุคคล4เป็นพระสงฆ์สมบูรณ์เป็นอริยสงฆ์นี่เราอยู่ในกฎในเกณฑ์ถูกต้องตามที่พระเจ้าบัญญัติไว้ทั้งสิ้นในบรรยายเรื่องต่างๆเหล่านี้แล้วต่อไปนี้ก็จะตอบปัญหาธรรมซึ่งเราควรไตร่ตรองติดตามคำถามและคำตอบจะทำให้เราเมื่อประสบการณ์เขาจะได้รู้คือบางลูกยังแก้อะไรบางอย่างไม่ได้ก็ควรจะต้องเพียรพยายามแก้อยู่นะแก้ไปจนกระทั่งชีวิตนะจึงจะเรียกว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมอันแท้จริงเดี๋ยวจะกันตายแล้วถึงนิพพานแล้วไม่ถึงไม่จะทำไม่ถึงมันไม่ไปไหนหรอกอบายเป็นมันดีได้แน่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติที่ตัวนี้ไม่ไปไหนแต่ถ้าเราอุตริอยากจะลงเป็นผลให้ได้แล้วนรกสมบัติหลังเจอเลยอันสอนฉบับที่1กราบนมัสการหลวงพ่อเคารพอย่างสูงผมมีปัญหาถามดังนี้1การปฏิบัติไม่ผิด3อย่างคือ 1. สังวรอินทรีย์ 2. โภชเนมัสสัญญา 3. จาไถยานิโยคเป็นคำของผู้จบสิ้นการปฏิบัติหรือเป็นคำของผู้กำลังปฏิบัติหลวงพ่อขอทราบว่าเป็นคำของผู้กำลังปฏิบัติผู้ปฏิบัติผู้เป็นอริยะแล้วไม่มีสิ่งเหล่านี้หรอกแต่การสำรวมอินทรีย์สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายอินทรีย์จะเดินจะเหินจะเราจะบินจะบาดจะลุกมองดูเพื่อไม่หลุดลุกลนจะพูดจะจาก็ไม่ขัดโลกขัดชาติสิยาวาจาพูดแต่ความจริงพูดแต่ธรรมหูก็เหมือนกันไม่เป็นหูหาเรื่องตาก็ไม่เป็นตาหาเรื่องตาหาเรื่องเลยจะเห็นรูปสวยพอเข้าไปที่ใจแต่มันสวยน่าได้เป็นเมียนั่นมาแล้วมันไม่สมรวมอินทรีย์หูไปได้ยินเสียงดนตรีมันเลย
เพราะการเชิญเด็กไปกำลังแล้วมันหูหาเรื่องนี้เป็นราคะเสียงที่เพราะมันแหละคือราคะทางเราบอกว่ามีตอบย่อๆข้อที่สามชาติยาในโลกคือมันมีความเพียรในการปฏิบัติธรรมไม่เห็นจะนอนมากนักไม่ใช่อยากจะปัจจุบันทั่วไปแต่ไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมเพราะอะไรเพราะการฉันเช้า เราตั้งตัวเองพอถึง11 โมงก็ลุกขึ้นฉันเพลพอฉันเพลอิ่มน้ำสำราญเยอะก็จะนอนหลับสบายที่4ที่5ก็ลุกตาตีน้ำอาจารย์หิวอีกแล้วก็ตีเทล่านี่ตีเย็นไม่เอาหน้าว่านมว่าอะไรก็ได้เด้อนี่แหละไม่ยากคือตรงนี้นั่นถึงจะนอนใหม่นะพระผู้ปฏิบัติชาวประโยชน์ก็อยู่ชาวเป็นอยู่ไม่ได้เห็นเพราะว่ามันนอนเกิน6 ชั่วโมงหรือ5 ชั่วโมงก็ไหนกว่าจะหลับได้5 ทุ่มกว่าบางทีก็6 ทุ่มตี 3:40 3:30ถึงแล้วก็จะลุกไม่เห็นไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกวันไม่เคยตื่นตี 5ไม่ตี 4ก็ตื่นนะตื่นตี 3กับเราฝึกมานานถ้ากลางวันถ้าก็นอนแล้วหนึ่งเหมือนเก่าอยู่พาไปบางที่ฝังอยู่ก็ได้แต่ไม่เกินชั่วโมงสังเกตแล้วไม่เกินโดยมากไม่ค่อยหลับนั่นแหละตาเฉยๆเพื่อนอนติดร่างไม่ต้องว่ามันว่างแล้วเราไม่มีอะไรมาคิดมานึกอดีตก็ไม่เอามาอนาคตก็ไม่เอามาจะเอาอะไรแบบนี้เพราะกิเลสก็ไม่มีอะไรคิดถ้ามีกิเลสก็ต้องคิดวนอย่างนั้นแต่มันตกคิดว่ามันได้ตามความปรารถนาคิดกำจัดที่พระวัฒนาคิดจะบริสุทธิ์ผลจากการมาตัณหาอะไรอย่างนั้นแล้วแต่ไปมีให้เข้าใจนะที่ถาม3 ข้อนี้มันเป็นคำของผู้กำลังปฏิบัติต่อไปกราบนมัสการพ่อหลวงที่เคารพอย่างสูงแต่ผมขอกราบเตือนถามเกี่ยวกับเรื่องวิธีกรรมทางศาสนาเรื่องในการสวดพระอภิธรรมในงานศพที่ได้พบเห็นมาที่บางแห่งคือทางเจ้าพ่อ จัดตั้งหีบพระธรรมไว้ที่โรงพระมีเพียงไว้7 เล่มถึงเวลาพระสวดพระอภิธรรมบางแห่งก็จุดเทียนทุกเล่มจุดเทียนทุกเล่มบางแห่งให้จุดเทียนทั้งเล่มจนครบ7 เล่มเมื่อถึงบทเถรจจะโยยังขาดอีกอย่างบางแห่งพอสวดจบบท1 บทที่ 1คือ2 โมงพอจบบทที่ 2ก็ตี 2 โมงพอครบที่7ก็ตี 7 โมงเมื่อก่อนที่จะเรียนนี่อีกอย่างนึงเลยอันนี้คือว่าเอาพระอภิธรรมที่เป็นดีนั่นก็คือกุศลธรรมานั่นแหละข้อนี้สวดมนต์นั่นแหละแล้วก็ข้อที่7หรือก็จจะโยพระอภิธรรมก็สังคี7 กันเป็นคำที่พระเจ้าไปแสดงให้โปรดพระมารดาธิดาวดึงคือเป็นเรื่องสมมุติจุดเทียนเล่มเดียวเทียนนี้คือแสงสว่างแปลว่าให้ปัญญาที่เราฟังพระอภิธรรมก็คือเราได้รับแสงสว่างจากปัญญาคือพระธรรมนั่น
แต่เมื่อสวดเป็นภาษาบาลีภาษามคธเราก็ฟังกันไม่รู้เรื่องแต่เลยสมมติจิตเรื่องนะเสียงว่านะครับจิตเราสว่างจิตเรามีปัญญาไม่ได้ฟังพระธรรมการจริงพระธรรมทั้งหมดนะเป็นเรื่องของนิพพานาอย่างทั้งสิ้นบทสุดท้ายจะปัจจโยอารามณปัจจโยเอาตั้งแต่อาเสวะปัจจโยคือมามีการทบทอสมาคมกันแล้วก็เราก็รับนิสัยมาจากนั้นนิสยปัจจโยเป็นนิสัยแต่ชาติที่เราอยู่นั้นเป็นนิสัยพอชาติต่อไปก็เอานิสัยอย่างนี้ติดไปนั่นเราเป็นอุปนิสัยปัจจโยเป็นนิสัยติดมาเราทุกคนที่ได้นำมาถือศาสนาเราสร้างนิสัยมาแล้วในอดีตชาติเคยนับถือพุทธศาสนามาแล้วมันติดอยู่ในใจของเรามันมาเกิดชาตินี้ก็หลายชาติมาเป็นอุปนิสัยแล้วก็มันเป็นกรรมหรือการทำดีทำบุญกุศลกรรมฝ่ายกุศลเรียกว่ากุศลกรรมกรรมปัจจโยมันมีกรรมแล้วก็มีวิบากทำให้เกิดขึ้นทำให้เกิดรูปใหม่ได้รูปใหม่พบใหม่เรียกว่าวิบากกายวิเวกของเราทุกคนนี่แหละเรียกว่าวิบากกรรมเลยสุนัขวัวควายยังมีตัวนั่นก็เป็นวิบากมนุษย์มีตัวตนสองมือสองตาสองตาสองหูวิ่งสองเท้าวิ่งสองข้างนี่ก็นั่นแหละเป็นวิบากคือเป็นผลของกรรมที่ทำได้แต่เป็นมนุษย์เมื่อมีวิบากแล้วเขาว่ามีรูปแล้วต้องอาหารและปัจจัยคือต้องให้อาหารไงล่ะต้องกินอาหารเช้าเที่ยงเย็นนี้สี่นี้ห้านี้นิตะที่ปฏิบัติที่มีถือเกินกับผู้เดียวอาหารและปัจจัยพอให้อาหารเสร็จแล้วอินทรีย์และปัจจัยมันก็แก่กล้าตาหูจมูกลิ้นกายแก่กล้าพระพุทธเจ้าก็บอกได้อินทรีย์แก่กล้าแล้วก็ฌานปัจจโยที่ทำฌานด้วยฌานนี้สมถะที่พวกเราทำอยู่เนี่ยไม่จะทำฌานได้อยู่แล้วอันนี้มรรคปัจจโยมรรคก็คือศีลฌานก็คือสมาธิวิปัสสนาก็คือมรรคศีลสมาธิปัญญาเป็นมรรคมรรคปัจจโยเอาศีลสมาธิและปัญญามาทำสิเพื่อการวิปัสสนาเนี่ยเราทำกันอยู่ทีนี้เนี่ยอาจารย์มาจากสัมปยุตตบัตรยุตตยุตตปัจจโยใครยุตตยุตเนี่ยคือเราเอาศีลสมาธิจะมีปัจจามารวมในอันเดียวมันเปลี่ยนเป็นรูปเป็นยุตตยุตคือมันเปลี่ยนแปลงเป็นอีกรูปมันคล้ายกันรอสัมปยุตยุตตยุตสัมปยุตตปัจจโยรวมกันเรียนอ่านรอเรียนใหญ่ที่ท่านบอกว่าฌานปัจจโยมรรคสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอภิปัจจโยมันติดตัวกันว่าขันธ์อันนี้เป็นเราอันนี้เป็นของท่านยึดถือตัวตนยึดถือขันธ์หน้าก็เป็นตัวเราอยู่นั่นคือปัจจโยละเหตุให้เห็นกันหน้าว่าเป็นสมมติเป็นขันธ์หน้าหรือเป็นสังขารเป็นสมมติกันนะที่เราให้เราละเรื่องเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็คือละกายคุณหน้าเพื่อจะได้ลดสมมติกันเองอันนี้ถ้าเราละได้เนี่ยติดอัตตาแล้วแต่ยังไงเอาจิตมันไม่ยอมรู้จักปัจจโยทุกใหญ่ทีเดียว
ปุบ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 ที่พระพุทธเจ้าปางสะดุ้งมันเหยียบพระบาทลงมาจากทุกทีที่บัลลังก์มันก็ทางไปตัดไปพาไปที่ทางเขานั่นแหละยุคยุคอัตตปัจจโยมันเรียกว่าสัมผัสตอนนี้ที่หลวงพ่อเคยพบมันตัดไม่จัดทั้งดูทั้งงานขึ้นมาดูนั่นดูนี้จิตตาแตะทั้งเสียงทั้งอะไรขึ้นมาทั้งเสียงทั้งกลิ่นทั้งรสทั้งรูปสัมผัสที่ใจก็เกิดสัมผัสที่จิตก็เกิดละให้ทันหมดพอละทันหมดเราละก็คือนัตถิปัจจโยนี่พอละทันหมดมันเกิดไม่ได้เมื่อเกิดไม่ได้ศีลสมาธิปัญญาที่มันซ้อมกันแล้วมันรวมอยู่มันรวมใหญ่ขึ้นเป็นระลอกจากปลายเท้าเป็นระลอกขึ้นมาถึงศีรษะตอนนี้เลยตอนนี้จิตของเรารู้แล้วความใจเป็นอย่างนี้เองหายใจไม่มีลมหายใจไม่ใจยังไงล่ะต้องสั่งมา2-3 ครั้งถึงจะมีอันนี้ตรงนี้ที่กระโดดหนีกันทุกคนจิตอัตตาแล้วไม่อยากตายแล้วคนที่ว่าทุกข์ที่หนักที่สุดคืออะไรคือความตายเพราะว่าธาตุทั้งสี่มันเกิดทั้งหมดไอ้เพียงสลบยังไม่เกิดไม่กลัวตายมันก็ยังสู้แต่ตายจริงๆเนี่ยตัวก็ความโง่ไปยึดติดไปอัตตาว่าตัวนี้เป็นใดเป็นสักกายทิฏฐิเนี่ยเมื่อเราละวิปัสสนาได้ทั้งสามยุทธ์รวมแล้วทีนี้เราจะได้เกิดรับว่าไอ้ขันธ์หน้ามันดับได้พอเราไม่กลัวตายตอนนั้นมันก็เจอตาหมดสบายที่สุดคือจิตของเรามันปล่อยที่ละมันปล่อยแล้วปล่อยจิตของเรามี7 ชั้นตอนนี้ปล่อยวางว่างโล่งหยุดนิ่งสงบ7 ชั้นขั้นสูงสุดคือขั้นสงบไม่มีอะไรเลยนั่งเฉยไม่ยืดเยื้อสักทีเนี่ยแล้วก็มันปวดขันธ์ห้าว่าดับรูปดับเวทนาดับสัญญาดับสังขารดับวิญญาณดับหมดมีปัญหาถามขันธ์ห้าดับไม่ตายตายชั่วคราวตายกันเพื่อตายชั่วขณะเพราะใครจะไปยึดฐานขันธ์ห้ามันไม่ทันดิไปไม่ได้ขันธ์ห้าต้องดับเพื่อหานิพพานได้แต่ดับนี้ธาตุทั้งสี่มันยังไม่แก่ไขหัวใจมันก็ถูกที่คนที่มันการสัมผัสมันอยู่ถึงอัตโนมัติไม่อยู่ถึงไม่อยู่ในอำนาจจิตใจโดยตรงปอดปัญหาเลยเขาออกเขาบ้างทำงานไปตามอัตโนมัติเพราะมันหยุดไม่ได้ธรรมชาติมันหยุดไม่ได้ตายหยุดไม่ได้ตัวพนาเหนือตัวจิตมันมีสุขใจจะรักจิตกับรูปวิญญาณกับรูปแยกกันไปก่อนตอนนี้มีวิญญาณนั้นจิตวิญญาณไม่มีระดับแบบโลกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดับถ้าตัวขันธ์ว่าดับเนี่ยตอนนี้เป็นธรรมที่สูงสุดเหนือที่สุดรู้หลวงพ่อไม่เคยพบของอาจารย์ใดในเมืองไทยเขียนไว้ในวิปัสสนาในธรรมะเดินเล่นหนาตั้ง400-500 หน้าเกิดพันหน้าอย่างเงี้ยไม่มีแล้วไม่มีก็เดียวเรื่องฐานะบอกว่าเป็นอย่างไรไม่มีเราจะไม่นั่นแหละเราจะหาพระอริยะได้ยังไงเป็นแบบนี้ว่าปตตาวิราคะธรรมคนเรานั้นมีราคะคือความรักทางใจเมื่อเป็นวิราคะเอาหมายบัตราคะหมดรักกับใจไม่ถูกกันได้คิดเอาปัจจัยอย่างนั้นมีในพระไตรปิฎกเขาบอก
พระนิพพานนั้นไม่ได้สำเร็จด้วยความประพฤติแต่สำเร็จด้วยความเพียรสืบเนื่องติดต่อกันไม่ขาดสายไม่ใช่นอน7 วันนั่ง1 ชั่วโมงนั่ง1 วันไม่ใช่อย่างนั้นต้องนั่งทุกวันตลอดชีวิตที่จะพบได้เมื่อเกิดภาวะดับสิ้นไปนี่แหละคืออย่างกลางที่อยู่ที่จิตที่เราหุ้นจิตไปอยู่ความโลภความโกรธความหลงท่านถึงราคะโทสะโมหะราคะเป็นคำละเอียดท่านเป็นโทสะคือความโกรธพอท่านโทว่าเป็นปฏิฆะคือความไม่พอใจคือของเรื่องคือตัวโกรธมันเล็กลงเป็นปฏิฆะเป็นความไม่พอใจไอ้โมหะก็เป็นโมหะโมหะก็ความไม่รู้ความโง่ความหลงเรียกว่าโมหะแล้วมันอยู่ตลอดไปที่เราได้ยินว่าใจเกิดอยู่ก็เพราะไอ้โมหะเนี่ยตอนนี้พระอีกพวกที่ปัจจุบันเขาคิดว่าอวิชชาเขาจิตเขาเป็นอวิชชาตั้งแต่เริ่มมีจิตขึ้นมาที่ตั้งแต่เขาคิดว่าอวิชชาแล้วก็เอาเรื่องหน้าทั้งเขารักอย่างนี้กันตาผู้ใหญ่เขาสอนทำคิดว่าอวิชชาพอทำไปคิดมามันจะละได้อย่างไรในอวิชชาจิตของเราเป็นอวิชชาแล้วจะละไอ้ตัวไม่รู้ในจิตของเราจิตของเราไม่รู้อยู่แล้วแล้วจะละไอ้ตัวไม่รู้ที่มีในจิตละอะไรกันมันไม่รู้ก็ชวนกันไม่รู้กันนั่นเองไม่รู้นั่นแหละปฏิบัติก็เหมือนอาจารย์วิปัสสนาที่สอนอยู่ในเมืองไทยนั่นแหละก็คือตัวไอ้ไม่รู้แล้วก็ได้สอนลูกศิษย์ก็คือไอ้ตัวไม่รู้นี่ไอ้ตัวไม่รู้มาสอนไอ้ตัวไม่รู้มันก็ถึงทำไม่รู้ตลอดไปจึงหาพระอริยะไม่ได้มีละเอียดนี่ธรรมที่แสดงอย่างนี้นี่เป็นธรรมปรมัตถ์การขั้นสูงไอ้เรื่องที่คือต่างๆเราอย่าไปสนใจมากนี้ถ้าถึงใดแต่เรื่องนี้มันยากเพราะเองอายุ90-86แล้วไม่เคยรู้ว่าตรวจเจ้าอิธรรมมันเกิดมาแต่ครั้งไหนมาอ่านในพระอภิธรรมในพระไตรปิฎกในพระสูตรต่างๆทั้งพระพุทธเจ้านิพพานก็ไม่เห็นใครเกิดพระอภิธรรมอย่างนี้เป็นต้นจะบอกให้ดูขึ้นไฟฟ้าพอรู้แต่ยังไม่ปรากฏในพระไตรปิฎกตรวจทั้งที่ประเทศราคาเขาเอามาคิดขึ้นเอาแต่ขึ้นก็คือเอาทำ7 หมวดที่พระเจ้าแสดงให้พุทธมารดาดาวดึงมาเพื่อเป็นพระผู้จำเพื่อสอนชาวญาติโยมของผู้ชายฟังไม่ใช่หนังสือที่ตายฟังตอนนั้นตอนนี้การตรวจเป็นหมู่มีในเมืองไทยเนี่ยพระประยุทธ์มีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าตรวจเอาเรือคำว่าปริจจ์แปลว่าคุ้มครองรักษาตัวมนต์ไว้มนต์นั่นมีอยู่ในศาสนาพราหมณ์นี่มีอยู่แต่มันเป็นภาษาบาลีภาษาพระพุทธมันต่างเป็นภาษาบาลีถ้าศาสนาพุทธเราก็ใช้ภาษาบาลีภาษาสันสกฤตเหมือนกันจึงเรียกว่ามันแต่มันไม่ทางพุทธไม่ใช่มันไม่ทางไสยศาสตร์หรือมนต์ดำของฮินดูเขามีมนต์ดำมนต์ขาวมนต์ดำคือทางไสยศาสตร์มนต์ขาวก็สวดอ้อนวอนพระเจ้าพระที่สวนพระทำไมเราเนี่ยเป็นมนต์ขาวท่องสโลกต่างๆเป็นมนต์ขาว
การใช้ศาสตร์ต่างๆเป็นมนต์ดำพุทธศาสนาของเราไม่มีมนต์ดำเป็นมนต์พระปฏิเสธเพื่อป้องกันทุกข์กำจัดทุกข์มีนานาแต่เกิดไปเป็นเชื้อสาลีหรือไทยสาลีแต่ตรงนั้นนั่นเป็นผู้เสียเป็นอย่างแรกบอกว่าตลอดต่อไปศาสนาในโลกนี้มีหลายศาสนาการความเชื่อในศาสดาที่แตกต่างทางความคิดว่าเขาเหล่านั้นตายไปจะต้องไปรับกรรมหรือเสวยสุขตามความเชื่อถือแต่ละศาสนาของตนหรือจะรับผลตามหลักของพระพุทธศาสนาเรื่องหลักของพุทธศาสนานี้เป็นศาสนาสอนเรื่องธรรมชาติของเขาในจักรวาลไหนก็ตามเรื่องธรรมชาติของทุกจักรวาลไม่ใช่สอนเรื่องเทวนิยมศาสนาพุทธนี่สอนทางจิตตนิยมให้เราเป็นคนหนึ่งช่วยคนหนึ่งทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไม่ใช่ไหว้พระเจ้าให้พระเจ้าช่วยหรือทำบาปทำชั่วเอาประโยชน์ให้พระเจ้าล้างให้จะอาบน้ำมาน้ำคงคาบาปเราลงทะเลหมดอย่างทุกข์ก็ถึงวันพระเข้าโบสถ์ถึงวันอาทิตย์เข้าโบสถ์ไปสารภาพความผิดกับพระเจ้าไปอยู่ที่พระเจ้าขออาภัยไม่มีบาปนี่มันใจไม่ใช่หลักธรรมชาติธรรมดามันผิดธรรมชาติอันนี้โดยเฉพาะที่เราจะรู้ว่าศาสนาไหนมันเป็นแค่ไหนในฐานะที่หลวงพ่อเป็นอาจารย์ของพวกเราอาจารย์สามารถพูดตามจริงตามที่รู้ที่เห็นมาได้ทุกอย่างเพราะการท่องเที่ยวด้วยธรรมที่ธรรมของเรามีอย่างนี้ครั้งเขาได้พาแล้วก็ไปหมดทุกคนด้วยที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้จนไปดูนรกทั้งแต่ขุมใหญ่แล้วแต่ละขุมมีบริวารทุกละ8 ขุมคือทุก32 ขุมรวมแล้วขุมเนี่ยขุมบ้าก็เป็น33 ขุมแต่ขุมใหญ่ก็คูณเข้าไปแบบ200แต่เท่าไหร่เป็น33 ขุม33 ขุมคูณด้วยแต่324แต่324ก็26 264 ขุมทั้งขุมและขุมใหญ่แต่ขุมเล็กก็ไม่ดูตลอดขุมใหญ่ดูก็ดูเรื่อยวันไปไปดูดาววันหนึ่ง3-4 ชั่วโมงที่นั่นตั้งแต่วันกลางคืนไปนรกอยู่นั่นทุกวันตั้งแต่คืนด้วยอยู่ด้วยว่าเดือดตัวไปตรงกับนรกอีกแล้วดูแต่ความทุเรศความน่าเกลียดน่ากลัวที่ทุกข์ทรมานอยู่ในใจในที่เศร้าตลอดเวลาไม่มีหยุดสักก่อนตรงไหนที่ถูกลงโทษโดยธรรมนรกก็ไปนรกเสร็จแล้วมันก็ไปทางไปที่เดียวไปโน่นไปอารูปภพไม่รู้ไปนี่มันที่ไหนอ่ะภูเขาหินสูงกว่า3-4 เมตรตั้งอยู่ไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรเลยเป็นด้วยแผ่นดินมันไม่ใช่เป็นด้วยสูงต่ำเหมือนด้วยภูเขาแล้วก็มีภูเขาเล็กๆอยู่ทั่วไปหมดไปยืนดูไอ้ภูเขาเล็กๆมันไม่กว้างว่างมันเป็นไม่เป็นแค่คนสี่เหลี่ยมบ้าง
อะไรที่เป็นช่องนี้มองทะลุได้ไม่เห็นมีอะไรแต่จิตของเรารู้ว่าในช่องที่เป็นภูเขาเล็กๆมีขันธ์สี่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปขันธ์ไม่มีของอารูปขันธ์อยู่ที่นั่นอารูปขันธ์นี้มันมีสี่ขั้นอากาสานันตาอากาโสอนันโตวิญญาณอนันตังนาทิกินติสันตังปณิจังสูงสุดถ้าเราดูก็ไม่เข้าเลยแต่เรื่องอารูปขันธ์ซึ่งศาสนาฮินดูในอินเดียก็ธรรมดาอารูปฌานนี้มีมาก่อนพระพุทธเจ้าใดๆก็ได้ของประเทศอินเดียมาหลายพันปีก่อนพุทธศาสนาราว4,000 ปีศาสนาอินเดียทั้งหมดมี300 กว่าศาสนาศาสนาพราหมณ์เนี่ยที่ยาวที่สุดโบราณเรียกว่าพราหมณ์ตอนใจหลังเรียกว่าฮินดูที่ยึดถือปัจจุบันนี้ก็เรียกศาสนาฮินดูเป็นสันตานนี้เป็นเรื่องมีมากกว่าที่กำลังฆ่าคนอยู่กับพวกอิสลามอยู่เสมอทางตอนใต้ของอินเดียสหรัฐบอมเบย์นี่ใจลงมาแล้วก็ลงมาชมชั้น16 ชั้นตั้งแต่ชั้นสูงลงมาแล้วลงมาเลยจนถึงสวรรค์6 ชั้นสวรรค์ชั้นที่6สวรรค์ดีกับสวรรค์ดีมันเป็นพวกยักษ์หน้าผิวขาวร่างกายสูงใหญ่ตอนชั้นที่5มีมาเรวตีพยักษ์นั้นกันเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่เข้าใจพระจนมาถึงชั้นดาวดึงส์เป็นชั้นที่สนุกที่สุดเทวดาชั้นนี้แปลกมากแต่มีดูแต่การเล่นเต้นรำขัดต้องเครื่องโคมดนตรีกินอาหารกันเที่ยวกันเสพตามกันเป็นมืนกินอาหารตายเจออยู่ด้วยกันเลยยืนกินอาหารทั้งเป็นทุกข์มันสนุกกับดูโคมรำขัดต้องเสพตามเจอจะตายของเทวดาก็เรียกสติไม่ต้องใส่โลงไม่ต้องเผาไม่ต้องสวดก็อริธรรมตายแล้วก็หมดไปไม่มีกามีซากทุกชั้นเนี่ยชั้นที่4ก็ตาตนชั้นที่1ก็ตาตนไม่เคยเห็นสวรรค์ของคิดว่าอยู่ตรงไหนอิสลามอยู่ตรงไหนคิดอยู่ตรงไหนศาสนาที่ใหญ่ๆคิดอยู่อย่างนี้ก็คืออายุ500-600 ปีศาสนามีศาสดาของมา10 องค์นะนานักข่าวดูจะเป็นศาสดาองค์แรกทุกอย่างแปลเป็นภาษาไทยว่าศึกษานี่เองทุกภาษาแปลหรือบางคนก็เรียกว่าทุกเป็นคำปัจจัยภาษาไทยว่าศึกษาเป็นผู้ศึกษาใครเราศึกษานี่มันเขาเรียกเป็นภาษาบาลีนะหรือใช้ว่าศึกษาแทนศึกษาเป็นภาษาสันสกฤตเพราะอันนี้ทั้งหมดนี้จะเป็นอันว่าศาสนาของพุทธเป็นศาสนาที่ถูกต้องที่สุดคือสอนไม่เชื่อกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำบาปตกนรกทำบุญเป็นมนุษย์ขึ้นสวรรค์ทำบุญสูงสุดถึงนิพพานไม่ต้องมาเรียนว่าใจเกิดนิพพานแปลว่าว่างสงบนี่ให้เราเข้าใจถูกต้องถ้าเข้าใจจิตไปจากนี้จางศาสดาบางองค์ที่ว่าตายแล้วศาสดาปัจจุบันพระสงฆ์เรานี่ไม่ใช่พระสงฆ์พระอะไรก็ยังไม่ถูกสมมติที่2ก็ไม่ใช่สมมติที่2เขาไม่พูดหรอกว่าเขาไปดูดอกไม้จริงเป็นของฮินดูถ้าเราเผาไฟเยอะตอนจำวัดเผาแค่20%ตอนต่างๆแล้วประวัติของเขาว่าให้เผา40%
ตอนตายแล้วว่าเขา60%มิจฉาทิฏฐิโดยตรงถ้าไปดูแบบเชื่อไม่ได้ใช้ไม่ได้ผู้เขียนอย่างนี้จะถือว่าพุทธศาสนาไม่ได้เป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดใช่ไหมพระพุทธเจ้าสอนนรกมีสวรรค์มีจนบอกนรกมี4 สูงสวรรค์มี4 ชั้นท่านมาเขียนได้ว่านรกเป็นสูงสวรรค์เป็นชั้นนั้นเป็นของฮินดูเขียนไว้หลอกคนโง่ไม่ใช่เป็นอย่างนี้อะไรฟังให้ดีฉันอย่าไปเอาเข้าอย่าไปเชื่อถือเข้าท่านพ่อก็มาเล่าฟังแล้วว่าทั้งนรกทั้งสวรรค์ไปเชื่อมาแล้วทั้งแม้แต่เดินบาดาลก็ไปมาแล้วแม้แต่มนุษย์โลกเองก็ไปซัดมาแล้วดวงอาทิตย์ดวงก็ไปมาแล้วด้วยคุณของธรรมะที่จานเป็นฐานะพาเราไปได้ทั้งสิ้นการเหาะเหินเดินอากาศของเราธรรมะที่เราปฏิบัติจะเป็นผู้ดำไปเราเป็นมนุษย์จะดูสมมติจะอย่างไรว่าสวรรค์อยู่ที่ไหนไปทางไหนไม่ได้มีเขียนที่เขียนไว้ว่าไปจากด้านขวานี้คือที่เขียนที่จะไปครับมนุษย์ที่เรียนที่จังหวัดเชียงรายบทที่จะพรรษาถูกแล้วเขาเขียนแผนที่ตั้งแต่เป็นมนุษย์จนถึงนิพพานก็เอามาให้หลวงพ่อดูนั่งดูถึงว่าถามเขาว่าโยมเขียนแผนที่ไปนิพพานแล้วก็สึกจะทำไมฉะนั้นไม่เดินตามไปแผนที่ที่เขียนได้ว่าแต่ไม่ถึงแล้วขอปฏิบัติธรรมเขาบอกเขาส่งพระศรีอ่านได้ส่งเจ้าบอกมาส่งพระศรีอ่านอยู่นะพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญบารมีเต็มแล้วยังหลงให้คนเขียนมาโลกได้อีกโยนของเขาเดี๋ยวนี้ล่ะมาสนทนากับหลวงพ่ออยู่แต่ไม่เอาพวกเจ้ามาวันนี้แต่ว่าสิ่งนี้อะไรนะแต่สิ่งนี้สิ่งที่ติดถ้ามาเอาเวลาทุ่มกว่าทำไงเอาเรื่องของนั้นหรือยังไม่ใช่ครับผมว่าก็ต้องใจทรงขุนมึงลายขจัดเขียนไว้ก็เอาเหมือนกันต้องไปวางมาต้องไม่ได้ต้องไม่ได้บอกอนุญาตให้มาถ้าได้ถ้าไม่อนุญาตไม่มาเหมือนกับที่เขาจะจัดทุกพระราชจะไปยังพระเจ้าเขาคนมากที่สุดก็เลยว่าตัวเราตาว่าใครสมเจ้าอยู่บ้านก็สุดนี่บอกเจ้าเขาสิบอกแล้วก็อนุญาตให้มาตรงนี้มาได้ไหมเอาหลับตาถามเขาหลับตาเดี๋ยวก็เจ้ารับออกมาได้เดี๋ยวคือตรงนี้ได้เวลาหลวงพ่อไปพักที่บ้านของผู้ใหญ่ที่ยิงผู้ภาษาตายตกโคหาเลย2 ชั้นที่สร้างมาพักเรียนพอวันจริงๆมาเลยที่เครื่องพยาบาลมาห่อเขากราบเสร็จแล้วถามว่าต้องตาบานะเจ้าเขากราบเครื่องพยาบาลมาถวายหลวงพ่อพระเจ้าเป็นไงเจ้าไม่สบายงานไม่ได้เจ้าเป็นไข้เทวดาอะไรว่าเป็นไข้เจ้าแต่ไม่ถูกเนี่ยพวกเจ้าเข้าทรงเจอหลวงพ่อก็จะไปฆ่าตายขึ้นมาแต่เขารู้นะพระเจ้าที่หลวงพ่อไปเนี่ยเขารู้นะเขาขัดขืนเนี่ยแต่เราว่านี่เรื่องที่3นี้นะดูดอกที่3เพื่อประดับสร้างรู้ในเรื่องที่คือต่างๆงานผิดพลาดไปแต่ว่าเราสนใจเพียงง่ายๆรู้แล้วก็จำไว้ต่อไปเราจะได้สอนคนที่นับถือพุทธศาสนานี่ไม่ผิดเป็นความรู้ไม่ใช่ทั้ง
ที่คือศาสนาทำอะไรทำอย่างไรไม่รู้ฉันนำมึงทางซ้ายอะไรบ้างก็ไม่รู้สายศีลยังไงก็ไม่รู้อาราธนาก็ไม่เป็นศีลอาราธนาพระประยุทธ์ไม่ได้เยอะที่ยังไงทำบุญกันเนี่ยกันตายก็ชาวพุทธแต่คนชาวพุทธเนี่ยมีเพื่อนเป็นพวกพุทธมีในงานบังเอิญพอดีพระก็มาครบศึกษาพุทธประชาชนที่เป็นชาวพุทธก็มาเยอะๆไม่มีใครอาราธนาศีลห้าได้สักคนนี่คนที่ถือพุทธยังมาอาราธนาเสร็จแล้วมันก็ไม่รับทำนี่ทำถือพุทธก็จะดันดินจะดีกว่าอย่าอยู่ในโลกเลยต้องได้รับผลเหมือนกันหมดทั้งนั้นนรกของพุทธนรกของอินเดียมีผลเป็นพิเศษไม่บอกว่ามีแต่ผลที่ไม่มีแต่มีผลพิเศษกว่าผลทั้งเดียวไว้ใจคนที่ไม่มีลูกผู้ชายนรกของนี้คือว่าพุทธะใครเกิดมาเป็นผู้หญิงอินเดียเป็นวิญญาณวิเวียนไม่มีลูกผู้ชายเขาเนี่ยตกนรกเป็นหลวงพุทธะตอนนี้ของอิสลามมีนรกบุขุนไว้ใจพวกทุกนรกตรงนี้เขาแปลกๆจะทำนี้อยู่ตรงไหนไม่เคยเห็นเอาละแต่ปัญหาของต่อไปปฏิบัติแบบอานาปานสติกับวิธีกรรมฐานต่างกันอย่างไรต่างกันตรงที่ว่าที่กรรมฐานแล้วก็อานาปานสติที่ความหมายของกรรมฐานทั้ง40อย่างเป็นอุบายจิตทั้งนั้นอันเดียวกันนั้นไอ้กรรมฐานนั้นเป็นตัวอุบายจะคือสาเลยมาเพื่อให้เข้าอานาปานสติที่หายใจเข้าพองหายใจออกยึดไม่ใช่มันไม่ใช่อานาปานมันอานาปานพระพุทธเจ้าไม่สอนอย่างนั้นพระเจ้าสอนให้นับลมหายใจเข้าวันหนึ่งไม่ใช่อภิธรรมหายใจออกสองไปละเป็นหนึ่งหายใจเข้าหนึ่งหายใจออกสองเป็นสองหายใจเข้าหนึ่งหายใจออกสองเป็นสามนับไปอย่างนี้จนถึงรอบที่ห้าจิตยังตั้งไม่ได้ก็นับใหม่นับเป็นจิตนับไปใกล้ไม่สะดุดพอนับได้ความจิตกระจ่างได้เป็นเอกจักรที่การสอนมันก็ขึ้นมากรรมฐานทั้งหลายทำเพื่อให้มีฌานทั้งสิ้นจะเป็นกสิณไฟก็ต้องสร้างว่าเตหลับตาผีนี้ดวงไฟที่มาตากระผลในตาเราเป็นดวงช่วงเหมือนเดิมผีจ้าปากระตาอันนั้นเรียกว่าปุถุนิติกาเช่นเรียกว่าปฏิวินิเดี๋ยวไม่ใช่วินิติกาไม่ใช่เรียกแล้วก็ที่เป็นไฟเป็นดวงเนี่ยเรียกตุกข้านี่ตุกข้านี่พอมันดับจากแสงที่แจ้งตาเป็นดำเหมือนดวงดำนั่นเป็นปฏิภาณนี้ตาไม่เกิดเป็นหลายดวงนั่นเป็นปฏิภาณนี้ทั้งสิ้นนั่นใช้ได้แล้วท่านวิชาก็ถึงได้ทำนี้ทำนานแล้วก็สามารถจะนึกเนื้อนึกอะไรได้เป็นคนเดียวเนื้อนึกก็เป็นคนร้อยคน200คนก็ได้จากครั้งหนึ่งที่พระเป็นกันตกกำลังกวาดลานวัดลานวิหารอยู่พระพุทธองค์ก็ถูกอาราธนานิมนต์ที่ชายที่พระมหากันตก
เราเป็นผู้จัดเรื่องใครจะอาราธนานี้มันพระพุทธพระธรรมพระเจ้าพระสาสาวกไปฉันอาหารที่ไหนที่ในวังในต่างๆตอนนั้นพระเจ้าพิมพิสารที่มันไปเผยพระกายอาหารในพระฉลาดแต่ถ้าเป็นบรรทัดที่จางไม่นำไปด้วยหาว่าโง่พุทธคุณเดือน3 เดือนจำไม่ได้ที่ดูดีเลยโง่มากแต่พระพุทธเจ้าเสด็จตอนเสด็จดำเนินไปผ่านพระเป็นบรรทกกำลังใช้ไม้กราบลานวัดอยู่พระองค์ประทานผ้าขาวให้ศีลถ้าให้เช็ดหน้าเวลาเหงื่อออกท้องให้ท้องครับความท้องเป็นคาถาเป็นวินิจเป็นคำท้องเหมือนว่าท้องคำถามนี่จำเงี้ยทางการลานวัดไปเช็ดหน้าเปิดตาเช็ดหน้าจะกระจกโคกจากคุณที่มาติดกันเนี่ยถ้าคิดตายจะสังขารตัวเรานี่มันสกปรกอย่างนี้เองจิตก็เกิดสลดขึ้นมาของสังเวชเกิดขึ้นหมดกิเลสไปทันทีได้เป็นพระอรหันต์ถ้าเป็นพระอรหันต์เสร็จพระกาศละใช่ไหมดูมันทำปาฏิหาริย์อะไรด้วยใครให้พระเจ้าพิมพิสารเห็นพระเจ้าพิมพิสารถามพระพุทธเจ้าว่ายังมีพระอะไรอยู่ที่วัดอีกพระเจ้าก็บอกว่ามีพระจุลบรรทกกวาดลานวัดอยู่ต่อหาที่นิมนต์มาใหม่คนไปนิมนต์ครั้งแรกแต่ไปในวัดเห็นพระเต็มวัดเหมือนจะหมดหน้านิมนต์ไม่ได้กลับมากราบทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจัดสั่งสอนตรงไหนว่าไปถึงลานวัดเห็นพระปราดพระอยู่มากให้ถามว่าองค์ไหนคือพระเป็นบรรทกถ้ายินเสียงก็ว่าท่านเป็นพระเป็นบรรทกถ้าวิ่งเข้าไปเกาะชายที่เราทำวัดก็นิมนต์ท่านให้ครั้งที่สองก็ได้นี่การนี้กับอำนาจของใครทางกสิณสามารถเนรมิตเราได้ก็สารธรรมดาที่เราได้กันสามารถเนรมิตได้คือหลวงพ่อเคยกราบไอ้พวกไอ้ถืออิสลามชายชาญเนี่ยเนรมิตเป็นนาคราชเป็นงูใหญ่ให้มันรับไอ้ตัวที่ถือชุดเข้าสิงเนี่ยมันไม่เชื่อใครเลยเอาไอ้ที่อิสลามมาเอาสายสิงที่คนมันที่ผูกคอดึงกลับหมดเอาสายมันล่อนผูกเสริมมัดกับต้นเสาไว้เอาสายสิงผูกเวลาจะจับมันเราเอาผ้าที่วิ่งเช็ดพื้นเอาหน้ากระดาษมัดไปนี่จัดไปก็ที่ไรเดี๋ยวตัวถึงที่ร้องโอ้ยกระดิกไม่ได้เนี่ยคือนี่จุดที่จะเดินนี่การสองมันไม่ได้เรานึกไปเห็นมันตัวงูที่เราหน้าขราดได้เราเห็นเป็นตัวงูซักผ้าเลยนั่นเราเป็นปฏิภาณแล้วเป็นสำเร็จด้วยอำนาจของฌานด้วยกันเป็นรูปเป็นผู้ที่ถึงอยู่ในตัวนั้นก็มองเห็นเป็นงูจิตเราก็พอดีอย่างนั้นตาเรามองเห็นงูถ้าจิตเราคลายเอาเป็นกระเสื่อมมันอยู่ตรงนี้ใจกลางมาทำทุกอย่างอยู่นี่ต้องฝึกฝนไม่จะเอาทีเดียวแล้วสำเร็จไม่ใช่ฉะนั้นอำนาจของฌานจึงสามารถทั้งโรคเป็นสีก็ทั้งจะเป็นโรคต่างๆโรคร้ายแรงโรคเอดโรคมาเร็งอะไรตายได้แต่เราไม่สอนเดี๋ยวเป็นหมอทั้งนี้เองครับพอเป็นหมอก็รับจ้างรักษาทั้งนี้ไม่อย่างนี้
แต่หมอฟ้าอย่างนี้ก็จะเกิดได้ดีแล้วในการบาปเพราะพระพุทธเจ้าห้ามไว้หมอห้ามพระเป็นหมอเพื่อจะกอบเวชกรรมจะเป็นหมอปัญญาแล้วก็ตามถูกต้องคำถามต่อไปนี่มาที่ปฏิบัติต่างอาบายต่างกับกรรมฐานทุกอย่างมันต่างกันแค่อักษรแค่ความมุ่งหมายเขาบอกแล้วด้วยการเรื่องเป็นฌานทั้งสิ้นฉะนั้นอย่างเป็นนั่งพิจารณาแบบอนาปานที่เขาสอนไว้ได้หรือแบบที่อุปชาบอกว่าที่ว่าเกศาโลมานาขาสัตตาตาโตให้เราแล้วก็ตาโตสัตตาสัตว์ให้กระดาดูเราให้พิจารณาว่าผมนี้เกศานี้เป็นของไม่เที่ยงตั้งอยู่บนศีรษะเราเมื่อเดิมเป็นต้นสีดำเมื่อเล็กๆเป็นสีอ่อนขาวพอโตขึ้นเป็นสีดำพอแก่ก็เป็นสีดอกเหลาเป็นสีขาวมันไม่เที่ยงไม่ใช่อย่างนั้นเกศาโลมาท้องไม่ให้หลงมันไม่เลยก็เป็นสัญญาในภาษาธรรมะเขาเขียนว่าเป็นโกฏฐาตุคือของหยาบสามารถมองเห็นได้ที่สามารถไปถึงการถือได้มี23อย่างกรรมฐานถ้าถึง10อย่างถ้าจะถึงไฟเป็นกถึงวันนักถึงเป็นดินน้ำไฟลมเป็นสองว่า10อย่างถ้าเป็นเพื่อให้เป็นฌานก็เป็นจากถือศพที่ตาย10 วันตั้งแต่วัน1 ถึง 10เพื่ออาสุภกรรมฐาน10แล้วเจริญอานาปานสติด้วยความบริหาร4ด้วยต่อเมตตากรุณาเมตตาเบิกบานมีอันและเจสาโลมารวมทั้งหมด23กรรมฐานทำให้ถึงฌาน4ถ้าได้ถึงฌาน4ก็เป็นโกฏฐาตุส่วน17อย่างอนุสติ17อย่างไม่ถึงได้อย่างสูงแค่ฌาน3มีฌาน2เท่านั้นนี่เราต้องรู้เป็นอย่างนี้แล้วพอผู้ที่เอาพุทธหายใจเข้าเจอหางเจอออกถ้าไปจะมาป่าแล้วมันจะเป็นอะไรขึ้นนี่มันเป็นเหมือนกันแหละการจิตนั่งว่าพุทโธไม่ได้คิดถึงลมหายใจอะไรเราจะยึดพุทโธได้มันก็แจ้งให้ได้เห็นรูปต่างๆมันเป็นฌานนั่นเองแต่ผู้ภาวนาอยู่ไม่รู้จักว่าเป็นฌานเรียกว่าสมาธิแล้วที่สุดอีกอย่างพบกับพระผู้ใหญ่และอุจารท่านเขียนว่าสมาธิกับฌานนั้นแตกต่างกันสมาธินั้นคือการตั้งใจมั่นส่วนฌานนั้นคือการเพ่งเข้าไปเป็นอย่างนั้นเสียอีกแต่ในมรรคองค์ที่8จะเปิดดูด้วยสัมมาสมาธิมรรค8สัมมาสมาธิมรรคก็คือการตั้งใจมั่นบ่งและให้มีวิปัสสนาสี่แล้วสมาธิไม่ใช่ฌานแล้วมันอะไรล่ะนี่ไม่ได้ศึกษากันอย่างไรหลวงพ่อก็ไม่เคยเรียนนักการหรอกแต่อ่านหนังสือเป็นจึงเนี่ยเขาเอาของพระเจ้าอย่างเดียวตามหลวงพ่ออยู่7 ปีเหมือนกันของนั้นองค์นี้ได้มือกับมือจะแย่แล้วน้ำตาไหลน้ำตาตกก็โง่รู้ว่ามันโง่มาเอาหาพระไตรปิฎกอ่านพระไตรปิฎกอยู่นานพยายามอยู่5 ปีจบตอนก็อ่านอีกครั้งจบอ่านที่สำคัญจึงเชื่อพระไตรปิฎกอย่างเดียวอย่างอื่นไม่เอาตอนหลังต้องไหลอะไรก็อ่านสลับเยอะ
นี่เป็นวิธีที่สุดยอดถ้าเดี๋ยวนี้ก็หลวงพ่อได้รวบรวมธรรมะในทางปฏิบัติตั้งแต่ต้นมาจนถึงพระนิพพานจนตรวจสอบพระนิพพานทดลองพระนิพพานทดสอบอนัตตาว่าเป็นอย่างไรตลอดถึงโลกอื่นเป็นอย่างไรไปโลกอื่นดวงอาทิตย์ดวงอื่นตลอดถึงเขาพระเขาหิมาลัยก็ขึ้นไปถึงยอดสุดเลยไปหาพระนิพพานก็มีว่ามีว่าที่หนังสือเรื่องนี้ว่าโลกุตระก็ยังเราเบียดต่อพระฝรั่งที่เขาอยู่ที่นี่ไปอยู่ออสเตรเลียจะเจ้าขาท่านก็ส่งหนังสือเรื่องนี้ไปให้พอท่านได้อ่านยังไม่จบดีแล้วก็ตอบบางวันตื่นบอกเขาอ่านหนังสือโลกุตระแล้วขนาดหนังสือตอนนี้หนังสือใหญ่บอกท่านบอกไม่ต้องเอาหนังสืออีกแล้วพอไม่เบื่อพอทำไม่ได้ครับทำหนังสือเรื่องนั้นก็แล้วครับบอกวิธีทำให้ทุกอย่างด้วยต่อไปการเรียนฐานปัญญาธรรมอย่างนี้ทำไมมาเกิดทุกขเวทนามากนักจึงต้องกระจายด้วยครับอาจารย์คำนี้ก่อนทุกอะไรในโลกที่จะทุกข์มากเท่าความตายตัดแขนตัดขาตัดมือหมดแล้วก็ยังสู้ได้มีเขาตัวแต่ถ้ามันจะตายเจอทุกคนแต่มันหายใจแล้วร้องตัวรางคนนั้นช่วยคนนี้ช่วยนอกจากเคยปฏิบัติธรรมด้วยธรรมแล้วใช้สลัดสักกายทิฏฐิได้แล้วลบสมมติไม่เชื่อสมมติแล้วนะครับพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องทุกข์คือตัวอะไรคือตัวตายอยู่เลยอยู่ตัวตายนี่แล้วคนทุกคนที่ปฏิบัติธรรมจะหลุดพ้นถึงนิพพานต้องพบตัวตายตรงนั้นเป็นพอพบตรงนั้นไม่ไหวตัวตายพอตัวตายจับหลังแล้วรีบตอนเห็นตายดีตอนมันหายใจก็มีดีจะไม่ใจไม่หายไปไหนทำเท่าไรหายใจไม่ออกจะไม่แน่นมีตัวตายพอตัวตายออกมาใส่ซองดีแล้วทีนี้กลายเป็นตายไม่ตายวันใหม่ก็จริงตาไปเดียวครับพอพัดไม่ยอมไม่กลัวตายก็ตัดสินใจว่ายอมตายเพราะไม่มันจะเกิดเจออยู่ทุกอย่างสำเร็จที่ใจเมื่อใจตัดสินไม่กลัวตายเท่านั้นก็เติมไอ้ที่เราเพียงกับตายเมื่อจบเดือนจะเอาถึงนิพพานไม่ได้รวมกันจะไม่ถึงใจแบบดึกมองเห็นไม่รู้อยู่ที่ไหนอยู่เท่าไหร่เอาไม่อยู่นั่นออกข้าป่าหิมะผ่านดังนั้นไม่ยังนิพพานตอนนี้ที่ปฏิบัติไปด้วยเตือนนักเตือนหนาแล้วก่อนบอกเจอทุกข์ให้สู้นี่ไงพอเจอทุกข์ออกเลยแต่พอเจอสุขนั่งยิ้มได้ชั่วโมงของเราไปถ้าเกิดเป็นโลกนะมาบอกว่านิพพานจำไว้ถ้าพยายามสู้ทุกข์ได้ให้ทุกข์มันดับก็สู้สักทีสิจะพบของจริงพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรทุกข์มันเกิดจากอะไรเกิดจากปัญหานั่นเมื่อละปัญหาหมดทุกข์ก็ดับจะมาจากไหนดีบ้ากับปัญหาทำให้เกิดทุกข์แต่ทุกข์เกิดก็เป็นดีบ้ากับปัญหาเคยถึงพระนิพพานได้ต้องละอีกละปัญหาดีบ้าปัญหามันไม่ตีบ้ามันตีไข่ต่อยถ้าต่อไปเราจะแก้ตัวตายได้อย่างไรจงชนะบาปเกิดด้วยความไม่เกิดจง
เมื่อเราสามารถทำปฏิภาณมีกระปุกเราวิสานดีแล้วทำปฏิภาณไปทำบ้านนะไปสอนครั้งสองครั้งบางครั้งไปฝึกตนเองทดลองหลายอย่างโดยการที่จะทำรูปงานทำรูปของเราให้เป็นผีได้ทำอย่างไรเดินหลวงพ่อคือเราไปบิณฑบาตเห็นเด็กเด็กหญิงเห็นคนผู้หญิงเห็นอะไรเหล่านี้แล้วจิตเป็นอยากจะสนทุกทีไม่เป็นอย่างมาตาหาเรื่องตาหาเรื่องอันนี้มากลับจากบิณฑบาตแล้วมีองค์สององค์ไม่มีองค์หนึ่งตาสีแดงองค์ใส่ด้านขนโดยตะปาดลงไปเป็นฟองขาวเป็นอย่างมีสาน่าสนที่สุดแล้วตั้งอยู่ที่ศาลาทำองค์เนี่ยชื่อให้มันขาวเป็นนึกในใจด้านขวาให้ขาวด้านซ้ายให้แดงเหมือนเดิมเอามือขีดตรงกลางออกแล้วหลับตาตามที่เราเนี่ยมันเห็นอยู่แต่เราเห็นไม่ชัดขาวทั้งหนึ่งแดงทำได้การสามารถทำได้ดีถึงไม่มองออกมันไม่ก็เห็นเห็นได้ขาวแดงเลยปฏิบัติทำได้แล้วตอนเราทีหลังก็เดินไปมองไปดินกระบอกมองต้นหมากจากต้นมะพร้าวแล้วก็บอกตัดต้นหมากมันขาดสองต้นมันก็เห็นขาดต้นมะพร้าวเราว่าตัดมันก็ขาดในสุดที่สุดมันก็ได้ตอนนี้เรานอนเล่นพอดูปลายเท้าเรานอนหัวมือเท้านิ้วเท้าเจอแล้วเราก็นึกว่าเขียวเหลืองดำทองน้ำเหลืองไหลตอนนึกเรื่องก็เป็นน้ำเหลืองไหลเน่ามันก็เน่าขึ้นมาเรื่อยตั้งแต่ปลายนิ้วเท้าพามาขึ้นแค่ดับตึ๊ดแต่ละจุดมันลำไหลจุดมันจับตัวตายยังไงดันไหลจับทำได้จนทั้งตัวถนนเป็นโครงกระดูกมันสำเร็จนี่เขาทำปฏิภาณการฝึกทำลายร่างของเราทำลายรูปของเราให้เป็นผีกันเมื่อเราฝึกได้ทีหลังเราก็จะบิณฑบาตเห็นผู้เห็นคนกันแต่มันเห็นอยู่แค่ไหนแค่นั้นถ้ามันเห็นเรื่องเกินเข้าไปว่าให้เป็นผีด้วยเห็นโครงกระดูกเพื่อเป็นผีทำเดียวเดี๋ยวก็เห็นแต่เห็นหน้าก็แบบมันเหลืองไหลเริ่มจะน่ารักจากใจวันไหนนี่เป็นวิธีเป็นวิชาที่เราค้นคว้าเอาเองเพื่อการปฏิบัติธรรมเราจะแก้ตัวยังไงได้อย่างไรทุกอย่างต้องฝึกการที่เราจะนั่งทำฐานได้เป็นฐานแล้วก็ฝึกมันอีกแต่เราการที่วิชาที่บอกไม่ทำทีไม่เป็น2 ปีไม่เป็นก็ทำให้มันง่ายและเมื่อพุทธเวทนาไม่ดับตัวภาวะตัณหาก็ไม่ดับใช่หรือไม่เมื่อทุกข์ไม่ดับแล้ววิปัสสนาจะดับได้อย่างไรมันรับรู้อยู่เรื่อยแต่มันทุกข์มันอยากมันทุกข์ยังไงล่ะไม่อยากมันเจ็บยังไงล่ะนั่นแหละวิปัสสนาถ้าจิตจะทำหมองเลยไม่จิตจะหมองไปนิพพานอย่างไรไปไม่ได้ต้องกละนี่ละแล้วการเรียนวิธีนี้จะทำมันไม่ดับบางสกุลไม่ใช่บางสกุลเป็นบางบัดนี้ผีตายนั่นแหละไอ้คำบางสกุลนี่บางครั้งก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนที่ว่าเราจะสอนมันไม่ใช่คำบางสกุลอนิจจาระสังขาราโตตาภรยาขันนิโนโตตัดพุทธวายุสันติโตสังโฆตะโนสุโข
คำนี้เป็นคำของพระอินทร์วันที่พระเจ้าปรินิพพานพระอินทร์มาบอกออกมาการเตือนธรรมของโลกพระพุทธเจ้าถ้าหันของเราจะยิงได้ประจำเอาไว้ว่ามันดีถ้ามาใช้มาถึงตัวนี้ส่วนสัพเพสัตตานารังติจะอรินทุระติจะมวิสเวตาเถระหังมวิสานินัตถิเลเตตะสังเสยถ้าหันปัจจุบันเสียทีหลังถ้าอาหารที่เรียนมามากเสียงขึ้นแต่ด้วยภาษาบาลีไม่ใช่ของพระเจ้าถ้าไม่ใช่ของพระอินทร์เอาเขาไม่รู้หลายอย่างที่พระสมมติเขียนขึ้นตอนนี้เรามีการใช้บางสกุลได้ก็อัตโนสุขยากเลยเราก็เคยเจอมันดับเพราะเราก็ทำมาแล้วไม่สมจิตเชื่อเราดับก็ทำให้จริงเลยสำคัญว่าฌานเราสูงถ้าฌานเราสูงจริงแล้วเกิดปุ๊บดับปุ๊บไม่มีเยื่อใยเลยเกิดดีก็ดับอีกละดับอีกแล้วมันเกิดดับอยู่อย่างนี้เพราะนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างนี้นะเกิดดับจนสติเราทำหมดสติเป็นชาค่ะนิโคคือสติสัมปชัญญะและสติอนุญาตอันนี้นอนไม่หลับแล้วคนอนุญาตทำหลับว่าไม่หลับแล้วเกิดทั้งคืนข้อสองเมื่อปัญหาสามดับหมดขันธ์ห้าจะต้องดับทุกครั้งได้หรือไม่ปัญหาสามหมดแล้วมันจะมีอะไรไม่ว่าเมื่อบันว่างจะถึงคือสมมุติต้องสมมุติกันนั้นถ้าถึงเราจะอาจเทียบเป็นด้วยคณิตศาสตร์33.3สมาธิคือสารเราดีจริงไม่บกพร่องสมบูรณ์ก็ได้ 33.33 ปัญญาคือวิปัสสนาละได้ทันหมดทุกอย่างแต่ทราบเกี่ยวมีปัญญาแต่ทราบวิปัสสนาเป็นภาษาสันสติก็เป็นภาษานะครับตรงกับตัวปัญญาคือตรงกับตัวปัญญาไม่ได้แต่ภาษาไทยนี่เรียนปัญญาจะมีภาษาธรรมะใจวิปัสสนาคือการรู้ทันทันขันธ์ห้าการรู้ทันทันสังขารมีสองอย่างให้สังขารสองปัญญาที่สังขารปัญญาที่สังขารปัญญาที่สังขารที่สังขารที่มีวิญญาณสองตัวนี้มนุษย์สัตว์ทั้งหลายเทวดาสัตว์นรกเปรตอสุรกายเป็นสังขารที่มีวิญญาณสองมีจิตใจสังขารอีกอย่างเรียกปัญญาที่สังขารแผ่นดินแม่น้ำภูเขาต้นไม้ต่างๆตัวนี้เป็นสังขารที่ไม่มีวิญญาณสองสังขารทั้งหมดทั้งมีวิญญาณและไม่มีวิญญาณล้วนแต่เป็นสิ่งไม่เที่ยงทั้งสิ้นสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงสัพเพธัมมาอนัตตาติธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนนี่มือของครูตาของครูเจ้าของครูทองของครูเจ้าของครูบ้านของครูลูกของครูสามีครูเมียครูพ่อครูแม่ครูมีอยู่ทั้งหมดเริ่มจะเป็นได้อย่างไรจะไม่ตายจะเรียกยังได้ว่าเพื่อจะไปสันนิษฐานที่เป็นเรื่องไม่เอาอะไรเลยเมื่อเรายังต้องการอะไรอยู่มันก็จะไม่ได้อะไรเมื่อเราไม่ต้องการอะไรแล้วมันก็จะได้อะไรจบตอนที่ตนปฏิบัติตามธรรมะที่สอนนะใครบ้างที่ไม่เจอทุกขเวทนาอย่างหนักเจอทั้งนั้น
ถ้านั่งคิดแล้วไม่เจอมันเมื่อยเองต่างหากมันนั่งฉะนั้นพระคนที่ไม่เคยปฏิบัติทางฌานนี้จะนั่งถึง30 นาทีนั้นน้อยนักแล้วคนที่นั่งได้โดยฌานเกิดขึ้นเองไม่รู้แต่ว่าเป็นสมาธิก็ไปติดสุขเวทนานั่งแล้วสบายไม่ทำอะไรนั่งพอคิดมันก็ปวดแล้วถ้ามันนั่งไม่คิดตั้งว่าพุทโธพุทโธไปมันก็สงบไปติดความสงบสังขารุเบกขาติดจิตสังขารที่สงบเป็นวิปัสสนูการที่ผู้ปฏิบัติที่ทุกขเวทนาผ่านไม่ได้ก็จิตของผู้ปฏิบัติที่แท้จริงที่ถูกต้องเขาทิ้งได้จิตของเขาละได้เมื่อจิตละได้ไอเวทนาทุกข์ที่เกิดนั้นมันดับก็เหตุใดก็เหตุจิตไม่รับรู้เรื่องใครจะไม่รู้ว่าเจ็บกายไม่รู้อะไรกายไม่รู้ทางธรรมชาติมันดูไอ้นั่นปวดไอ้นี่เมื่อยไอ้นั่นคันกายไม่รู้ที่รู้ในจิตต่างหากเป็นผู้รู้อันนี้เราใช้คำว่าละก็เพื่อให้จิตมันละมันทิ้งอย่าไปรับรู้มันนั่นเองเมื่อจิตเราทำได้จิตมีฌานมีสมาธิมันก็ดับได้ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังแล้วว่ามดที่หมากัดตั้งตัวตั้ง3 ชั่วโมงอยู่แล้วก็ตั้งแต่ครั้งนั้นมาขึ้นชื่อว่าทุกขเวทนาจะเข้าไหนก็ตามไม่กลัวทั้งนี้อันนี้คนที่เราปฏิบัติกันที่ส่วนมากแล้วพอนั่งแล้วก็ไม่เจ็บไม่ปวดจิตตั้งได้มันดีก็นั่งระเหยนั่นกินสุขเวทนาไปติดสุขเวทนามันก็ไม่ผิดอะไรครับแต่ว่าถ้าจะไปก็ได้ผ่านไปไม่ถึงมันไปแค่สำโลกมันติดฌานเสียมันหลักเป็นอย่างนี้นั้นเมื่อฟังธรรมแล้วของอาจารย์ที่แสดงธรรมนั้นยังไม่มีโพธินะแสดงให้เราไปพบโพธิกันเองไม่ใช่ขึ้นต้นโพธิเสร็จแล้วเดี๋ยวไปลงโคนโพเนี่ยให้ไก่ขึ้นไปเองให้ข้าวใต้ร่มโพเองไปเดินไปตามที่ทางที่อธิบายไว้เราต้องจับความบกพร่องของบางสิ่งบางอย่างอย่างการนั่งอยู่ทำไมเวทนาทุกข์มันเกิดมากนักเราต้องนึกนั่งฝึกร้องสักประเดี๋ยววันนี้ทำอะไรผิดบ้างผิดถ้ารู้ก็วิรัตทันทีวิรัตเสียต่อไปไม่ทำมันก็ดับได้ถ้าอีกอย่างหนึ่งก็ต้องรู้ว่าฌานที่เราเข้าไปนี่มันถึง4แล้วหรือยังที่ถอยลงมาแล้วมันถึงจริงหรือไม่เช่นมือเท้ายังไม่ชาทีแล้วถึงแล้วกึกถึงอย่างนี้มันมัวการถึงฌาน4แล้วถึงไม่เห็นรูปอะไรหลับตา